เสียงรถนะครับกระบะนี่ครับเสียงตรงนี้ครับเสียงรถเนี่ยจะมีแต่3 ชาเลยนะครับของฟังนะครับไม่ได้ตัดต่อนี่ครับเสียงไม่ได้ครับผมขอปรับอะไรแป๊บนึงมันจะเป็นอะไรสักหน่อยเป็นอะไรนะเป็นนะครับผมดูว่าผมต้องปรับอะไรก็อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะอะไรนี่เกิดอะไรขึ้นอ้าวหลุดครับทุกท่านขออภัยเลยครับเมื่อกี้หลุดทำไมมันแหลกๆอย่างนี้โคตรแหลกเลยหลุดโอ้โหขออภัยด้วยนะครับโอ้ยอันนี้คือกลุ่มของผมนะครับกลุ่มรถ GTA ก็เขาเรียกว่าแจกเนี่ยผมเอามาอย่างในกลุ่มมาเลยครับเป็นเสียงแต่สัมภาษณ์เนี่ยเข้าทุกคันเลยมัน10 ล้อก็ได้เลยก็ได้มาดูกันเลยมากันนะฟังของ10 ล้อก็เหมือนกันเลยนะครับแต่เสียง10 ล้อไม่ติดไม่ถึงเลยแต่ยังมีติดกันฟังเสียงโอเคครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ